ช้างว้ายช้างทองข้างหน้าก็เป็นปลาฉลามมาสิใช่ปะฉันไม่เห็นปลาฉลามได้หน่อยไม่มีค่ะแม่ใช่แล้วทำไมไม่มีเพื่อนตามหลังกันเลยเชื่อทำไมไม่มีเพื่อนตามหลังมาพี่จ๊าหนูกลัวคุณแม่หนูไม่อยากมาทำไมคุณต้องมานั่งเล่นแม่ยอดดีหนูนั่งตรงกลางครูวิสมาแล้วเฮ้ยไอ้แตงโมรีบมาเลยครูวิสมาแล้วครูวิสน่าเสียงเด็กมันอยู่ตรงนู้นน่ะเผาจริงแสดงว่าจะได้ถึงเด็กแล้วทำไมมันไม่เผาจริงลูกกาสวัสดีค่ะว้าวอย่าเลยสวัสดีค่ะคุณนี่พวกป้าเพื่อนไปไหนกันหมดเลิกมาใหญ่แต่ที่ไปแล้วกันไม่ขึ้นแล้วโหใครเขาบอกไม่กลัวล่ะโอ้ยพี่ยังไม่ตะโกนเลยโอ้พี่ช้างไม่มีเพื่อนตามมาเพื่หูแตงโมไม่เอานะหนูกลัวแล้วอุ้ยทุกคนดิแม่ทุกคนดิตุ๊ดตุ๊ดทำไมมาเสียวอ่ะหนูกลัวแล้วนะคะยีราฟจ๋าอย่าทำหนูเลยหนูดีแล้วปูย่าสวัสดีจ้าลาหนูด้วยจ้าสวัสดีใจตะโกนอะไรนะสวัสดีรอด้วยเพื่อนทำไมไม่ยอมมากันล่ะว่ามันเขาทำเลยเฮ้ยเขาทำด้วยแล้วกูมันจะยิ่งกลัวเราอันนี้บ้านของคนมีทำแบบมืดๆนี่ลงมาไหน